ในศตวรรษที่ 15 ท่ามกลางภูเขาและป่าไม้ของยุโรปตะวันออกมีดินแดนเล็กๆชื่อวาลาเคียตั้งอยู่ระหว่างอำนาจยักษ์ใหญ่อย่างฮังการีและจักรวรรดิออตโตมันที่นี้ไม่ใช่ศูนย์กลางอารยธรรมไม่ใช่มหานครแห่งการค้าแต่เป็นพื้นที่กันชนที่ต้องเลือกระหว่างการยอมจำนนหรือการต่อสู้ในดินแดนแห่งนี้เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นในปี 1431 เขาคือเจ้าชายวาลาดผู้ที่ในเวลาต่อมาโลกจะจดจำในชื่อที่น่ากลัวกว่าดราคูล่าคำว่าดราคูล่าไม่ได้เริ่มต้นจากแวมไพร์มันเริ่มจากพ่อของเขาวาลาดที่ 2สมาชิกของภาคีออเดอร์เดอะดากอนสมาคมอัศวินที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อต่อต้านออตโตมันคำว่าดรากูมีรากศัพท์จากภาษาลาตินว่าดราโกหมายถึงมังกรแต่ในภาษาโรมาเนียยุคหลังคำว่าแดรกมีความหมายพ้องกับปีศาจดังนั้นแดรคูล่าจึงหมายถึงบุตรแห่งดราคูหรือในความหมายที่ฟังดูชวนขนลุกกว่าบุตรแห่งปีศาจชีวิตของวาลาดไม่ได้โรแมนติกเขาเติบโตในโลกที่อำนาจเปลี่ยนมือด้วยการลอบสังหารพ่อของเขาถูกฆ่าพี่ชายถูกฝังทั้งเป็นส่วนตัวเขาเองเคยถูกส่งไปเป็นตัวประกันในราชสำนักออตโตมันตั้งแต่วัยรุ่นประสบการณ์นั้นสอนเขาสองอย่างความโหดร้ายของจักรวรรดิและความจำเป็นของความกลัวเมื่อเขากลับมาทวงบัลลังก์วาลาเคียเขาพบว่าวาลาเคียเต็มไปด้วยขุนนางที่พร้อมจะหักหลังเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวการปกครองด้วยการประนีประนอมอาจดูดีในตำราแต่ในโลกจริงของเขาความกลัวมีประสิทธิภาพมากกว่าและวาลาดจึงเลือกใช้มันอย่างตั้งใจวิธีประหารที่ทำให้เขาได้ฉายา The Emperor คือการใช้วิธีการเสียบเหลาศพของศัตรูจะถูกเสียบทะลุจากล่างขึ้นบนและปล่อยให้ตายช้าๆต่อหน้าสาธารณชนมันไม่ใช่การฆ่าแบบเร่งรีบแต่เป็นการแสดงวาลาดเข้าใจว่าความกลัวเดินทางได้ไกลกว่ากองทัพเขาสร้างภาพป่าแห่งศพเพื่อรอรับสุลต่านแห่งออตโตมันเมื่อกองทัพศัตรูเดินทางมาถึงและพบร่างของทหารตนเองนับพันเรียงรายบนราวความสยองกลายเป็นกำแพงที่มองเห็นได้นี่คือสงครามจิตวิทยาก่อนที่คำนี้จะถูกบัญญัติแต่คำถามคือทำไมจากเจ้าชายผู้ใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือทางการเมืองเขาถึงกลายเป็นแวมไพร์ดูดเลือดในจินตนาการคำตอบไม่ได้อยู่ที่เหลาเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่กระดาษพิมพ์ในศตวรรษที่ 15 แท่นพิมพ์เริ่มแพร่หลายไปทั่วยุโรปแผ่นปลิวและเรื่องเล่าถูกแจกจ่ายรวดเร็วกว่าที่เคยในดินแดนเยอรมันมีการพิมพ์เล่าเรื่องความโหดของวาลาดอย่างละเอียดพร้อมภาพแกะไม้ที่แสดงการเสียบเหลาราวกับภาพประกอบนิยายสยองเรื่องเล่าเหล่านี้บางส่วนมาจากศัตรูทางการเมืองบางส่วนถูกขยายเพื่อสร้างความชอบธรรมในการต่อต้านเขาแต่เมื่อภาพของผู้ปกครองที่กินข้าวท่ามกลางศพที่กำลังตายอย่างช้าๆแพร่กระจายไปทั่วทวีปเขาก็เริ่มหลุดจากบริบททางการเมืองและกลายเป็นสัญลักษณ์ของความโหดเหี้ยมเหนือมนุษย์ในโรมาเนียเองภาพของเขากลับแตกต่างเขาถูกมองว่าเป็นผู้ปกป้องแผ่นดินจากออตโตมันเป็นผู้ปราบคอร์รัปชันและโจรผู้ร้ายเรื่องเล่าในท้องถิ่นบางฉบับยกย่องความยุติธรรมที่โหดแต่เที่ยงตรงของเขาเรื่องเล่าพื้นบ้านบางเรื่องเล่าว่าเขาทิ้งถ้วยทองคำไว้กลางเมืองโดยไม่มีใครกล้าขโมยเพราะรู้ว่าการลงโทษจะรุนแรงขนาดไหนภาพของเขาจึงแบ่งออกเป็นสองขั้วปีศาจในสายตาศัตรูและวีรบุรุษในสายตาผู้สนับสนุนความจริงอาจอยู่ระหว่างกลางแต่เสียงที่ดังกว่ามักเป็นเสียงที่ถูกพิมพ์ซ้ำได้มากกว่าหลายร้อยปีผ่านไปชื่อดราคูล่าอาจจะเลือนหายไปในบันทึกประวัติศาสตร์หากไม่มีนักเขียนชาวไอริชคนหนึ่งกำลังศึกษาค้นคว้าตำนานยุโรปตะวันออกเพื่อเขียนนิยายสยองเขาคือบรามสโตเกอร์ระหว่างค้นคว้าสโตเกอร์พบชื่อดราคูล่าในเอกสารและจดบันทึกไว้ในบันทึกเขาไม่ได้เขียนประวัติของวาลาดและไม่ได้ยึดข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์อย่างเคร่งครัดสิ่งที่เขายืมไปคือชื่อที่ทรงพลังบรรยากาศของทรานซิลเวเนียและภาพของผู้ปกครองที่มีอำนาจมืดในปี 1897 เขาตีพิมพ์นิยายชื่อดราคูล่าและโลกก็ได้รู้จักเขาแวมไพร์ผู้เป็นอมตะแวมไพร์ของสโตเกอร์ไม่ได้เสียบเหลาไม่ได้ปกครองวาลาเคียและไม่ได้ต่อสู้กับออตโตมันเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่ดูดเลือดเดินทางผ่านเงามืดและหวาดกลัวแสงอาทิตย์ตำนานแวมไพร์มีรากลึกในยุโรปตะวันออกอยู่ก่อนแล้วเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีดิบที่ลุกขึ้นจากหลุมศพและดูดเลือดชาวบ้านมีมานานก่อนวาลาดจะถือกำเนิดแต่เมื่อชื่อดราคูล่าถูกผูกเข้ากับภาพลักษณ์ของผู้ปกครองที่โหดเหี้ยมเส้นแบ่งระหว่างประวัติศาสตร์กับตำนานก็เริ่มพร่าเลือนทำไมโลกถึงยอมรับการเชื่อมโยงนี้อย่างง่ายดายส่วนหนึ่งเพราะมันสอดคล้องกับจินตนาการของมนุษย์เราชอบเรื่องเล่าที่มีรากฐานในความจริง
ชื่อของผู้ปกครองที่มีอยู่จริงทำให้แวมไพร์ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นในยุควิกตอเรียนความกลัวต่างชาติความกังวลเรื่องศีลธรรมและความหลงใหลในดินแดนลึกลับทางตะวันออกทำให้ดราคูล่ากลายเป็นสัญลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบวาลาดจึงไม่ได้ถูกเลือกเพราะเขาดูดเลือดแต่เพราะชื่อของเขามีเสียงสะท้อนของปีศาจและประวัติของเขามีความโหดที่เกินมนุษย์เมื่อภาพยนตร์และวัฒนธรรมสมัยนิยมในศตวรรษที่ 20นำดราคูล่ามาสร้างซ้ำแล้วซ้ำเล่าชื่อของวาลาดก็ถูกกลืนเข้าไปในเงามืดของเขาแวมไพร์ปราสาทบนภูเขากลายเป็นฉากหลังของความสยองแม้ว่าบรานคาสเทิลในโรมาเนียมักจะถูกเรียกว่าปราสาทดราคูล่าจะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าวาลาดเคยอาศัยอยู่ที่นั่นแต่ภาพจำสำคัญกว่าความจริงท้ายที่สุดเจ้าชายวาลาดไม่ได้กลายเป็นดราคูล่าเพราะเขาดื่มเลือดศัตรูแต่เพราะเขาอยู่ในจุดตัดของ3พลังการเมืองความกลัวและวรรณกรรมการเมืองทำให้เขาโหดความกลัวทำให้เรื่องเล่าของเขาถูกขยายและวรรณกรรมทำให้ชื่อของเขาเป็นอมตะเขาเริ่มต้นในฐานะเจ้าชายต่อสู้กับจักรวรรดิที่ใหญ่กว่าแต่จบลงในฐานะปีศาจที่ไม่มีวันตายบนหน้ากระดาษและจอภาพยนตร์